ต่อไปเรามาทำระบบเปลี่ยนภาษากันนะครับทำแบบนี้นะครับสิ่งที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้างอันที่หนึ่งนะครับก็คือฟอนต์ของทุกภาษาที่เราต้องการแปลแล้วอันที่สองก็คือไฟล์ CSV นะครับเรามาทำเรื่องฟอนต์กันก่อนนะครับเริ่มจากสร้างเมนธีมขึ้นมานะครับนี้นะครับก็สร้างตัวนี้ขึ้นมาซึ่งผมสร้างไว้แล้วนะครับจะได้ตัวนี้จากนั้นให้ลากฟอนต์มาใส่ตรง default ฟอนต์ของเมนธีมตรงนี้นะครับไปที่ Project Setting นะครับไปที่ GUI แล้วก็ Theme แล้วใส่ Main Theme ของเราไว้ที่ Custom นะครับระบบจะต้องให้เรารีสตาร์ทหนึ่งรอบนะครับจากนั้นให้ไปที่ root node ของ UI ของเรานะครับแล้วก็ลากเมนธีมมาใส่ในธีมตรงนี้ต่อไปเรามาดูเรื่อง CSV ไฟล์กันนะครับให้เราหาโปรแกรมประเภท Spreadsheet มาใช้นะครับผมใช้ Google Sheet นะครับจากนั้นให้เราพิมพ์คำศัพท์ในเกมของเราลงไปโดยคอลัมน์แรกเป็นค่าคีย์ตามข้อความในลาเบลในเกมของเราคอลัมน์ที่สองเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษส่วนคอลัมน์ที่เหลือเป็นภาษาต่างๆที่เราต้องการแปลนะครับซึ่งแถวแรกสุดตรงนี้เราต้องกำหนดตัวย่อภาษาไว้ด้านบนด้วยนะครับแบบนี้เมื่อเราป้อนคำศัพท์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ export ไฟล์ CSV กันนะครับตัวนี้จะได้ไฟล์หน้าตาแบบนี้นะครับจากนั้นก็แก้ไขชื่อไฟล์ให้ถูกต้องนะครับแล้วก็นำไฟล์ CSV ของเรามาใส่ในโปรเจกต์ของเรานะครับตรงนี้นะครับ
จากนั้นตัวโคดูจะสร้างไฟล์ .translation ให้เรานะครับให้เราไปที่ Project Setting Localization แล้ว Add File Translation เข้ามานะครับตัวนี้กับตัวนี้นะครับจะได้ประมาณนี้วิธีทดสอบให้ไปที่ General Internationalization Local แล้วใส่ตัวย่อภาษาลงในเทสตรงนี้นะครับแล้วมาลองเทสกันนะครับเมนูของเราก็จะแสดงเป็นภาษาไทยแล้วนะครับต่อไปเรามาทำออปชันเปลี่ยนภาษาตรงนี้กันนะครับให้เราเลือกออปชันบัตทอนตรงนี้แล้วมาคอนเน็กซิกแนลตรงนี้แล้วมาเขียนโค้ดประมาณนี้โค้ดจะทำงาน3อย่างนะครับ 1. คือเปลี่ยนภาษาตรงนี้นะครับ 2. คือเปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้นะครับ 3. คือกรณีที่เราต้องการต่อสตริงนะครับอย่างตรงเวอร์ชั่นตรงนี้ผมทำการต่อสตริงคำว่าเวอร์ชั่นกับตัวเลขไว้โค้ดเปลี่ยนภาษาตรงนี้มันจะไม่มาอัปเดตตรงนี้ให้นะครับเราต้องเขียนโค้ดเองโดยใช้คำสั่ง tr แบบนี้นะครับแล้วก็ต่อด้วยตัวเลขมันถึงจะแปลภาษาตรงนี้ให้นะครับสุดท้ายนะครับบางโหนดอย่างเช่นค่าชื่อแบบนี้นะครับถ้าผู้เล่นบังเอิญตั้งชื่อตรงกับคำศัพท์ที่เราตั้งไว้ในไฟล์ .csv แบบนี้ระบบก็จะแปลภาษาให้เราอัตโนมัตินะครับ
ซึ่งเราไม่ต้องการแบบนั้นให้เราเลือกโหนดที่เราไม่ต้องการแปลภาษาแล้วมาตั้งค่าตรงรอเข้า Live Session Auto Translate แล้วก็เอาเช็คถูกออกนะครับ